สวยเลยคณะหิดทองใหญ่เลยดอกสวย น่ารักแข็งแรงอ่ะปิดได้ดอกเนี้ยสวยเนาะใหญ่นะใส่ตัวนี้แงบรักไหมได้เป็นซิลเที่ยวได้มากสวยเลยสาระแหน่อวบๆเลย
มีเท้านะน่ารักดูกันยกได้นะผมเขียวนางขาวปลาแดงไปตรงเนี้ยเพใหญ่ก้านอ้วนจิ๋วลงมาเลย
สวยเลยข้าวแดง29 30เลยคณะเห็ดหอมใหญ่ๆเลยใหญ่
ใส่สลับไป พับ มันต้องทับสลับกันอ อ๋ ย่า อง นี้เพื่อให้มันมีตัวจบ มันอร่อยนะชื่อโอ้
กินคู่กับพริกยอด